เวลาขึ้นไปบนรถไฟปกติก็จะเห็นแต่ป้ายโฆษณาแล้วเราก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็นเป้าหมายต่างออกไปมันจะกลับข้างมันเหมือนกับเราไปสวมแอดโปรเจกต์นี้มันเริ่มจากแฟกทอลของเบอร์นัวแมนเดอร์บอตเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเขาเป็นคนค้นพบไอ้แฟกทอลจีโอเมตรีผมไปดูสารคดีของ BBC เนาะเขาค้นพบว่าทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยมันมีโครงสร้างที่รีพีทตัวมันเองเช่นแม่น้ำภูเขาเส้นเลือดในร่างกาย DNA คลื่นเสียงทุกอย่างเนี่ยมันมีโครงสร้างเซลล์ซิมิลาริตี้อยู่แล้วมันก็ถ่ายทอดความคิดเนี่ยออกมาฟอร์มูลาตัวนี้เป็น image เป็นภาพ fractal เนี่ยแต่ตอนหลังพอเราฟังไปมากๆแล้วเราเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นฟอร์มูลาตัวนั้นแต่มันเป็นตัวความหมายของการเกิดขึ้นของทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะแต่มันแทนค่าด้วยตรงนั้นแล้วเราเริ่มเข้าใจว่าไอ้การซ้ำๆกันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนนิสัยเราที่เราทำอะไรซ้ำๆตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เกิดเป็นสันดานเป็นวิถีชีวิตเราเป็นอุปนิสัยและสิ่งเหล่านี้มันก็คือ spiritual fractal คือมันไม่ใช่แค่การซ้ำทางกายภาพแต่การที่เราทำซ้ำคิดซ้ำมันก็เกิดเป็นองค์ความรู้หรืออุปนิสัยซ้ำๆเป็นจิตสำนึกซ้ำๆในเรื่องนั้นและตัวนี้มันก็เป็นตัววิถีกำหนดชีวิตของคนที่เป็นนามธรรมแล้วผมก็เห็นความต่างและความเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าแล้วมันมาลิงก์กันได้ยังไงวะทำไมมันเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเราสนใจเรื่องพวกนี้ทั้งชีวิตเรื่องธรรมชาติเรื่องความจริงความหมายของชีวิตแล้วมาจุดหนึ่งขณะที่เรานั่งนิ่งๆตอนวิปัสสนาเราก็เห็นว่ามันเหมือนกันแล้วการที่เราจะก้าวข้ามในความเป็นซ้ำๆหรือเข้าใจมันเนี่ยก็เกิดจากสภาวะที่เราว่างสภาวะที่เป็น timeless ตัวนี้อุเบกขาคือตัวความคิดเนี่ยมันทำให้เกิดเวลาพอเราคิดเนี่ยมันก็จะมีตัวเราเป็นเซนเตอร์แล้วความคิดมันก็จะดึงไปอดีตกับอนาคตความทรงจำกับความคิดปรุงแต่งฉะนั้นจิตมันก็จะวิ่งไปอดีตกับอนาคตไอ้การวิ่งของจิตเนี่ยมันก็เป็นไทม์ของจิตเวลาทางจิตเนี่ยมันจะวิ่งอดีตอนาคตมันถึงเกิดเมื่อเราคิดเพราะเราคิดเราถึงมีตัวตนฉะนั้นวิธีวิปัสสนาก็คือการกำหนดลมหายใจหรือกำหนดอะไรบางอย่างเนี่ยเฝ้าดูมันจนลมหายใจเนี่ยมันหายไปตัวเรากับลมหายใจเนี่ยกลายเป็นตัวเดียวกันไม่มีใช่ไหม subjective กับ objective เนี่ยมันหายไปจุดตรงนี้ที่ผมกำลังพูดถึงอุเบกขาก็คือสภาวะที่มันเชื่อมระหว่างตัวเรากับ subjective กับ objective ผมก็เลยใช้คำว่า universal connectionตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวต่อระหว่างความเข้าใจความคิดของที่เป็นนามธรรมกับรูปธรรมที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นของร่างกายแล้วผมก็เลยทำเป็นแอนิเมชันตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกับจริงๆมันก็เป็นการจินตนาการของผมเนาะมาสร้างให้มันเกิดภาพจำลองของการเปลี่ยนผ่านเนาะแต่ไม่ใช่ความจริงของธรรมชาตินะแต่มันเป็นตัวแทนฟอร์มูลาเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับศาสนาแล้วก็ศิลปะมาสร้างให้มันเกิดภาพจำลองของการเปลี่ยนผ่านเนาะแต่ไม่ใช่ความจริงของธรรมชาตินะแต่มันเป็นตัวแทนฟอร์มูลาเป็นทฤษฎีเป็นอะไรผ่านการผูกเรื่องเป็น emanation ตัวนี้ขึ้นมา
มันก็จะซูมเข้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นในความเป็นพลังงานที่เป็นบวกลบว่าเป็นหยินหยางก่อนที่จะเป็นหยินหยางเนี่ยก็คือสุขทุกข์ดีเลวกลายมาเป็นอุเบกขาเราก็แทนค่าตัวนี้ออกมาเป็นภาพใช่ไหมว่าจากอุเบกขาก็มาเป็นเรื่องของความรักความเมตตาเราช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เรากับคนที่เราช่วยเป็นคนเดียวกันเราไม่คิดว่าเขาต้องตอบแทนอะไรเพราะเรามีความรู้สึกว่าเขากับเราเป็นหนึ่งเดียวกันไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยในวิถีชีวิตของมนุษย์หรือสังคมปกติเนี่ยสภาวะที่เป็นกลางที่สุดที่ใกล้เคียงกับอุเบกขาที่สุดที่เราจะเรียกได้ก็คือเมตตางั้นผมก็เลยโยงภาพจากไอ้ความเป็นอุเบกขาออกมาเป็นเรื่องความเมตตาก็คือหัวใจความรักแล้วก็ออกมาเป็นสภาวะที่เรานั่งสภาวะที่เป็นกลางแล้วก็ต่อออกมาเป็นเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในรถไฟนะสาระแดงทุกคนเวลาขึ้นไปบนรถไฟปกติก็จะเห็นแต่ป้ายโฆษณาพูดถึงแต่การขายของการอะไร แต่อันนี้มันก็จะกลับมาที่แบบพูดถึงสิ่งที่คุณหายไปในชีวิตคุณมันก็จะมีเทคบางอย่างเขียนมาว่าจงช่วยเหลือคนอื่นให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ไม่เบียดเบียนเขาอะไรเงี้ยหรือว่าการที่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยมันก็คือบางครั้งมันก็เป็นการโชคดีอย่างหนึ่งหรือว่าความจริงความดีความงามมนุษย์มีอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเพียงแค่เราหลงลืมมันไปอันนี้เป็นคำพูดที่แบบเฮ้ยทุกคนก็เคยเป็นคนดีนะเคยคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่เพื่อคนอื่นเนี่ยคือบางทีเราก็ลืมไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแต่สังคมวิถีชีวิตปัจจุบันมันทำให้เราเคยชินกับการแก้ปัญหาแบบนี้แล้วก็ลืมคุณค่าที่มันมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนชีวิตก็เหมือนกันถ้าคุณตั้งคำถามกับชีวิตผิดว่าคุณค่าของการมีชีวิตคืออะไรหรือว่าคุณค่ามันคืออะไรเนี่ยถ้าคุณตอบมันไปแล้วตั้งแต่แรกว่าคือความสุขคุณก็ซวยแล้วเพราะทุกอย่างคุณต้องไปหาความสุขว่าคืออะไรเงินหรอชื่อเสียงหรอการยอมรับหรออะไรถูกป่ะแต่ถ้าคุณตั้งความหมายว่าชีวิตคืออะไรนั่นคือเป้าหมายด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่สรุปว่ามันคืออะไรไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ได้ทุกอย่างมันจะเป็น challenge หมดจะมีเป้าหมายมันคือ process หมดแล้วมันจะมีความสุขในการเดินทางตลอดเวลาและขณะเดียวกันที่มึง QR code เข้าไปเนี่ยมันก็พางไปอีกมิติหนึ่งของโลกไฟเบอร์ว่ามันตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างในความเป็นมิสติกของความเชื่อเรื่องศาสนาที่เราครอบงำสังคมไทยอยู่แล้วผมว่าทุกวันที่คนใช้พื้นที่แบบนี้มันอาจจะทำให้เกิดมิติบางอย่างใช่ไหมเพราะทุกคนไม่เคยตั้งคำถามหรือถามแล้วก็ลืมไปแล้วคิดแต่ว่าเดี๋ยวกูต้องไปทำงานเจอไอ้นี่แล้วผมว่าไอ้สิ่งที่ผมอยากทำก็คือกลับเข้ามาที่ปฐมภูมิว่ามึงคือใครมึงมาจากไหนมึงอะไรและอะไรคือสาระในการมีชีวิตของเราคือผมเนี่ยพูดได้พูดเก่งพูดแต่ก็ยังทำจริงไม่ได้เนาะก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่ต้องบอกว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นผู้วิเศษลาภยศชื่อเสียงเงินทองหญิงสวยเอาใจเราปกติเราก็อาจจะพลาดได้ผมว่าอันนี้คือความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เป็นคนดี 100% เนี่ยก็มนุษย์ธรรมดาแล้วความผิดพลาดมันก็คือความงามแบบหนึ่งอยู่ที่ว่าคุณยอมรับมันหรือเปล่าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองหรือเปล่าผมเนี่ยนะต้องบอกก่อนเลยตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรเขามาจ้างผมให้เป็นออกแบบ BTS ผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นจ้างผมมาแล้วผมจะคิดให้ถ้าคิดออกแล้วผมก็คิดออกแล้วผมก็ไม่คิดว่าโปรเจกต์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงเพราะว่ามันเป็น crowdfunding
สวัสดีครับ ผมพีท พรณภาครับ เป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Wonder Fruit Festival นะครับ วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาทำอะไรที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็ตอนเดินทางทุกๆวันเนี่ยครับผมก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมา ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ดี ถ้าเกิดเราเอารถไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นมีเดียมของการสื่อสารเรื่องงานศิลปะก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะคุมรถ BTS ทั้งข้างในข้างนอกให้เป็นงานศิลปะเคลื่อนที่ ตอนคิดถึงศิลปินที่จะมาร่วมงานนี้ก็มีศิลปินร่วมสมัยคนไทยคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงและที่ผมชื่นชมมากก็ชื่ออาจารย์คามินเลิศชัยประเสริฐ ผมก็คิดตามโจทย์มาว่ามีรถไฟฟ้าแล้วพอดีช่วงนั้นเนี่ยผมสนใจแฟคทอลแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกูนึกออกแล้วกูอยากทำแฟคทอลพอคิดออกก็โอเคผมจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เขาก็มันด้วยเขาก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่ตอนที่ผมไปบรรยายที่เกิดเต้อะไรเงี้ยมันเป็นส่วนที่ผมจะต้องเรียบเรียงเป็นภาษาพวกนี้แล้วเขียนมาเป็นเท็กซ์แล้วจากจุดนี้มันทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันสำคัญนะเนี่ยตอนแรกเราเพียงแค่สนุกแต่ตอนหลังเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังพูดในงานนี้มันสำคัญมันเป็นคีย์เวิร์ดของสิ่งที่เราค้นหาต่างๆมาก็คือสภาวะที่มันอยู่เหนือ conscious และเป็นสภาวะที่เริ่มต้นของการสร้างสรรค์ต่างๆที่ปราศจาก knowledge หรือประสบการณ์ในอดีตซึ่งผมว่าเฮ้ยจริงๆอันนี้มันคือแก่นของมันเลยนะ we cannot change the world we cannot change another we cannot change ourselves virtual truth and beauty are in us all we do not have to change just be awakened so we already have it we just to awaken and believe in it and that is my speech thank you แล้วผมก็เลยพอยิ่งคิดมันยิ่งสนุกไงก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาทำอะไรขึ้นมาแต่ตอนแรกเนี่ยผมแค่เป็นลูกจ้างครับไม่ได้คิดอะไร